4129เครื่องยนต์ Caterpillar ครับผมกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่276นะครับ276จากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับด่านพรมแดนบ้านคลองลึกอยู่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับขณะนี้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟราชปรารภเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขบวนที่276นะครับผมเครื่องกั้นขึ้นปุ๊บรถสัญจรไปมาปั๊บครับผมโอ้โหสัญจรไปมาตามเคยครับ